วัสดีค่ะชื่อนางสาวธิตาลีช้างงามม .6/4 เลขที่ 14 ค่ะวันนี้มารายงานเรื่องการศึกษาโครงสร้างโลกโดยใช้คลื่นไหวสะเทือนค่ะนักวิทยาศาสตร์ได้พยายามหาวิธีต่างๆที่จะศึกษาโครงสร้างโลกทั้งทางตรงและทางอ้อมโดยพยายามใช้หลักฐานต่างๆที่สามารถค้นพบได้รวมทั้งใช้ทฤษฎีและหลักการทางวิทยาศาสตร์แขนงต่างๆค่ะการศึกษาโครงสร้างโลกโดยใช้คลื่นไหวสะเทือนที่เคลื่อนผ่านโลกคลื่นที่ใช้ในการวิเคราะห์คือคลื่นปฐมภูมิหรือคลื่น P หรือที่เราเรียกว่า primary wave ค่ะและคลื่นทุติยภูมิหรือคลื่น S หรือที่เราเรียกกันว่า secondary wave ค่ะคลื่น P สามารถเคลื่อนผ่านตัวกลางได้ทุกสถานะและมีความเร็วมากกว่าคลื่น S แต่คลื่น S สามารถเคลื่อนผ่านตัวกลางได้เฉพาะที่เป็นของแข็งเท่านั้นค่ะการแบ่งโครงสร้างโลกผลจากการตรวจคลื่นขออภัยค่ะผลจากการตรวจวัดคลื่นไหวสะเทือนทำให้นักวิทยาศาสตร์ทราบว่าโครงสร้างโลกภายในของโลกแสดงลักษณะเป็นชั้นและแต่ละชั้นมีสมบัติกายภาพที่แตกต่างกันคือธรณีภาคฐานธรณีภาคมีโซสเฟียร์แก่นโลกชั้นนอกและแก่นโลกชั้นในค่ะ